สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้มาดูหูฟังแบบครอบหูตัวนี้กันค่ะอันนี้จะเป็นหูฟัง Edifier รุ่น W820ND นะคะหูฟังอันนี้ราคาไม่แพงแต่ว่ามีฟังก์ชันครบเลยค่ะมีทั้ง Active Noise Cancelling แล้วก็มีเกมโหมดด้วยนะคะหูฟังตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทค่ะเดี๋ยวปาจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะทีนี้มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยค่ะด้านหน้ากล่องจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นด้านข้างค่ะตัวหูฟังจะมี Active Noise Cancelling นะคะ มีเกมโหมด แล้วก็แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนาน 49 ชั่วโมงค่ะนี่เป็นด้านหลังนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีแอปให้โหลดนะคะ ชื่อแอป Edifier Connect ค่ะ สามารถใช้งานร่วมกับหูฟังได้นะคะ มาเปิดดูที่ด้านในกล่องกันเลยค่ะตัวหูฟังอันนี้จะมีให้เลือกหลายสีนะคะ แต่ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีขาวค่ะ สามารถพับแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ที่ด้านในกล่องจะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะนี่ค่ะมีคู่มือการใช้งานมีภาษาอังกฤษนะคะแล้วก็มีเป็นสายชาร์จมาให้ค่ะสายชาร์จจะเป็นหัวแบบ Type C นะคะเอาไว้เสียบชาร์จตรงนี้ค่ะสำหรับตัวหูฟังจะเป็นพลาสติกนะคะแล้วก็มีเป็นที่หุ้มนุ่มๆค่ะอันนี้นุ่มมากๆเลยนะคะอันนี้ป้อยลองใส่ดูแล้วไม่เจ็บหูค่ะใส่สบายนะคะตรงนี้จะมีตัวอักษรเขียนว่า R แล้วก็ L นะคะเป็นหูขวาแล้วก็หูซ้ายค่ะสำหรับปุ่มควบคุมต่างๆจะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อกับ iPad ให้ดูค่ะนี่ค่ะตอนนี้ปอยก็มีโหลดแอป Edifier มาเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นแรกก็เปิดหูฟังก่อนค่ะให้กดที่ปุ่มเปิดอันนี้ค้างไว้นะคะนี่ค่ะจะมีไฟสีฟ้าติดขึ้นมานะคะจากนั้นไปที่ Setting ค่ะแล้วก็ไปที่ Bluetooth นะคะเปิด Bluetooth ขึ้นมาค่ะที่ตัวหูฟังให้กดปุ่ม Bluetooth อันนี้ค้างเอาไว้นะคะกดค้างไว้จนมีไฟสีฟ้าขึ้นสลับเขียวแบบนี้ค่ะนี่ค่ะก็จะมีชื่อหูฟัง Edifier W820ND ขึ้นมานะคะกดเลือกเลยค่ะเท่านี้ก็คอนเนคกันเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะทีนี้มาเปิดดูที่แอป Edifier Connect นะคะนี่ค่ะก็จะเจอตัวหูฟังของเราขึ้นมาเลยนะคะในแอปนี้เราสามารถเลือกโหมด Noise Cancelling นะคะหรือว่าโหมด Ambient Sound ก็ได้ค่ะนี่ค่ะสามารถกดเลือกนะคะแล้วก็จะมีเกมโหมดนะคะนี่ค่ะเกมโหมด On แล้วก็เกมโหมด Off นะคะในแอปก็จะมีประมาณนี้ค่ะแล้วก็มีบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของหูฟังด้วยนะคะทีนี้ปอยจะลองใช้งานเปิด YouTube ให้ดูค่ะนี่ค่ะปุ่มบวกนี้จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดถ้ากด1 ครั้งจะเป็นการหยุดเล่นนะคะกดอีกครั้งนึงจะเป็นการเล่นต่อค่ะแล้วก็ปุ่มเครื่องหมายบวกอันนี้ถ้ากดค้างไว้จะเป็นการเล่นคลิปต่อไปนะคะนี่ค่ะส่วนปุ่มลบกดค้างไว้จะเป็นการเล่นคลิปก่อนหน้าค่ะนอกจากนี้เรายังสามารถเปลี่ยนโหมดต่างๆจากตัวหูฟังได้ด้วยค่ะกดตรงปุ่มนี้นะคะกด1 ครั้งเป็น Ambient Sound ค่ะแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งเป็น Noise Reduction On นะคะกดอีกครั้งเป็น Noise Reduction Off ค่ะแล้วก็ถ้ากดดับเบิลคลิกนะคะจะเป็นการเปิดเกมโหมดค่ะดับเบิลคลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการปิดเกมโหมดนะคะสำหรับการใช้งานต่างๆก็ง่ายๆเท่านี้เองค่ะในส่วนของเสียงของหูฟังอันนี้ปอยทดลองฟังแล้วนะคะเสียงคุณภาพดีเลยค่ะมีเสียงเบสนะคะถือว่าคุ้มกับราคา1,000 กว่าบาทมากๆค่ะแล้วก็หลังจากเราใช้หูฟังเสร็จนะคะถ้าเราต้องการปิดก็ให้กดปุ่มเปิดปิดอันนี้ค้างเอาไว้ค่ะประมาณ3 วินาทีนะคะ
ก็จะมีไฟสีแดงติดขึ้นมาค่ะหูฟังก็จะปิดไปนะคะถ้าใครที่กำลังมองหาหูฟังแบบครอบหูราคาเบาๆคุณภาพดีอยู่ก็ลองดูตัวนี้เป็นตัวเลือกนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะแล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะเอาไว้พบกันใหม่นะคะ